ไม่ค่อยมีอะไรทำเลยตาฉันละตับเต็มทีไปละอีกแล้วไม่นะสบายอย่ามาเยอะเว้ยเอานี้แล้วกันเอามาตีตับเต็มที่เลยจะมีไหมนะสบายมาจากไหนวะหน่อยแน่บายบายหน่อยแน่หายลงมาหนิเอาเฝ้าให้ด้วยอะไรวะเด็ดฉันละไม่ไม่ไหวแล้วเอายังไงดีนะมีกองแต่เต็มที่คิดอะไรออกแล้วเอานี่ไปสร้างให้เตะสร้างนี่สิก็ได้แล้วสิแหมใครอยู่ไหมโอ้สบายเลยเพื่อนเข้ามาซับเต็มเซนที่นายไม่ว่าเหรอกันจะตับนายเลยไม่ว่าไม่นี่หรือว่าจะมีอะไรบางอย่างนั้นเอาตับเข้าไปเจ็บมาจะเจ็บตายไม่เป็นไรหรอกเพื่อนมันจะฆ่านายได้ทุกเมื่อไม่โอเคตัดต่อโอเคมาไม่ดีเกือบโอ้ยเฮ้ยครับยากจังเลยว่าไม่โอ้ยเฮ้ยทำอาหารดีกว่าเฮ้ยทำไปโดดดีฉันต้องการไม่ดีเฮ้ยงั้นไปเลยไม่ดีอยู่นู่นดีกว่าไม่ดีไม่ดีทำไมไม่ตอบนายได้ไปฮิวให้ฉันได้แล้วฉันรอนานแล้วฉันต้องการนายฉันไม่ต้องการนายแปลว่าอะไรเฮ้ยอะไรวะวันนี้เฮ้ยไม่ได้อะไรป้าสนใจนั่งเครื่องเทเลพอร์ตไหมป้าไปไหมนั่นมันทิ้งอะไรให้เรานะนายฉันทำให้เรียบร้อยแล้วทีแล้วก็จัดการทำให้เสร็จแล้วกันก่อนที่จะทีมนั้นจะบุกเข้ามาโอ้ไม่ก็นายจดจำไว้ฉันคือเฮลวี่ไม่นะฉันเตรียมพร้อมเย้ดีมากมีอะไรไหมเนี่ยเดโมเฮ้ยนายทำอะไรเราต้องช่วยกันไม่งั้นพังเราต้องช่วยเราต้องการเมดีเลยนักหนาวะฉันจะไปดีไหมจะไปดีไหมวะจะไม่เป็นไรเพื่อนไม่แน่ไม่นายตายแน่นอน
ก็ดีเฮ้ยเมดิกมาแล้วฉันเยี่ยมมากเพื่อนเย้โอ้ยทำไมมันแบกหนักจังวะฉันก็ไม่รู้สินะแต่มันคงแบกหนักแต่นายทำโอเคฉันพร้อมไปงั้นเตรียมตัวแล้วกันไปแน่โอ้ my god นั่นมันบายบายนะเพื่อนมาโอ้ยนี่มันยานผ่านนะบ้าอะไรของนายวะดีนะฉันไม่เป็นอะไรฉันก็ดีไปเร็วๆเฮ้ยนี่มันสปายหวังว่าแกคงจะได้เจอแล้วสปายฉันคงไม่ได้กากับนายเดี๋ยวเร็วเอ็นจีอยู่ไหนเนี่ยไปเร็วๆเอ้าไม่แล้วเราถูกขังเราจะช่วยอะไรไม่ได้จะต้องโดนประหารโอ้ยน่าจะไม่ยอมมาไฟเป็นจิตก็มาช่วยสิฉันว่าเราไม่รอดแน่เลยนายก็ไม่รอดอยู่แล้วแหละนั่นแกจะต้องตายฮ่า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 เฮ้ยอะไรเนี่ยจะบอกนะว่าเรียบร้อยไอ้ไงแกก็ตายด้วยโอ้ยไม่ดีไปเรียบร้อยมากกับตายขอบใจมากฉันเยี่ยมเลยนะได้ตายนายยังปลอดภัยแค่นั้นฉันไปละนี่ตายละตายจำเอาไว้กระทะหมูไม่ได้มีแค่นั่นเดี๋ยวหรอกเฟ้ยไม่ได้แกตายแกไม่รอดแน่ไม่ในตัวก็ชนะจบภาพกันเลยบูมแค่2 รอบนะครับแต่อย่าลืมกดไลค์และกดซับกันด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆจากพวกเรานะครับอย่าลืมกดกระดิ่งด้วยนะครับจะได้ผมจะพากเสียงเมื่อไหร่ก็ตามนั้นนะครับผมจะพากไปเรื่อยๆจนกว่าจะมียอดซับถึง10,000นะครับหรือไม่ก็จะแต่แล้วครับสำหรับนี้ครับผมขอตัวลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ